ควรจำก่อนสอบสัญชาติ EP 12 선생님, 박정희 대통령이 취임한 후에 어떤 일이 일어났나요? คุณครูคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีพักจองฮีได้เข้ารับตำแหน่ง เหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ 1962년에 박정희 대통령은 개발 5개년 계획을 선포했습니다. 이를 통해 여러 산업이 집중 육성되었고 한국은 빠르게 경제 성장을 이루었습니다. ในปี 1962 ประธานาธิบดีพักจองฮีได้ประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจ 5 ปี ส่งผลให้มีการส่งเสริมอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างมาก และเกาหลีก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วค่ะ 박정희 대통령의 개발 계획은 어떻게 실현되었나요? แล้วแผนการพัฒนาของประธานาธิบดีพักจองฮีได้ถูกนำไปใช้ยังไงบ้างคะ 박정희 대통령은 경부고속도로와 포항제철소 같은 큰 프로젝트를 시작했어요. 경부고속도로는 서울과 부산을 연결하는 중요한 도로였고 포항제철소는 세계적인 철강 생산 기지가 되었죠. 이런 프로젝트들은 한국 경제 성장을 이끌었고 나라가 빠르게 발전할 수 있었답니다. ประธานาธิบดีพักจองฮีเริ่มโครงการใหญ่ๆ เช่น ทางด่วนขยองบู และโรงงานเหล็กโพฮัง ทางด่วนขยองบู เป็นถนนสำคัญที่เชื่อมระหว่างกรุงโซลและปูซาน และโรงงานเหล็กโพฮัง กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตเหล็กระดับโลก โครงการเหล่านี้ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเกาหลี และทำให้ประเทศพัฒนาอย่างรวดเร็วค่ะ 와, 정말 대단해요. 이렇게 빠르게 발전하니까 국민들도 많이 좋아했겠죠? ว้าว เก่งจังเลยค่ะ พัฒนาได้รวดเร็วขนาดนี้ ประชาชนก็คงชื่นชอบกันมากใช่ไหมคะ 맞아요. 많은 사람들이 경제 성장에 기뻐했어요. 하지만 박정희 대통령은 헌법을 바꿔서 대통령이 계속 권력을 가질 수 있게 되었고 그 과정에서 국민들이 직접 선거로 대통령을 뽑을 수 없게 되었어요. 그것이 바로 유신 체제입니다. 이로 인해 많은 자유가 제한되었고 시민들의 반대도 많았어요. ใช่ค่ะ หลายคนดีใจมากกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่พรรคจองฮีได้แก้ไขรัฐธรรมนูญทำให้ประธานาธิบดีสามารถครองอำนาจต่อไปได้ โดยไม่ต้องผ่านการเลือกตั้งจากประชาชน ซึ่งนั่นก็คือระบอบยูชินค่ะ เลยทำให้เสรีภาพของประชาชนถูกจำกัด และมีคนจำนวนมากที่ออกมาต่อต้านค่ะ 그럼 유신 체제에는 어떤 특징이 있었어요? แล้วระบอบยูชินมีลักษณะยังไงบ้างหรอคะ 유신 체제의 가장 큰 특징은 대통령이 국민의 직접 선거 없이 계속 권력을 유지할 수 있었다는 점이에요. 또한 일부 국회의원은 국민이 아닌 대통령이 직접 임명했답니다. 언론과 표현의 자유도 많이 제한되었죠. ลักษณะที่สำคัญที่สุดของระบอบยูชินก็คือ ประธานาธิบดีสามารถอยู่ในอำนาจต่อไปได้ โดยไม่ต้องผ่านการเลือกตั้งจากประชาชนค่ะ สมาชิกสภาบางส่วนก็มาจากการแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีเอง และเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น หรือสื่อก็ถูกจำกัดไปมากเลยค่ะ 그럼 국민들은 유신 체제를 언제까지 받아들여야 했나요? แล้วประชาชนต้องยอมรับระบอบยูชินไปจนถึงเมื่อไหร่คะ 1979년 박정희 대통령이 피살되면서 유신 체제는 저절로 끝났습니다. 그 이후로 국민들은 더 이상 그 체제를 받아들이지 않았고 새로운 정치와 자유를 향해 나아가기 시작했지요. ในปี 1979 เมื่อประธานาธิบดีพักจองฮีถูกลอบสังหาร ระบอบยูชินก็สิ้นสุดลงในทันที หลังจากนั้นประชาชนก็ไม่ยอมรับระบอบนั้นอีก และเริ่มก้าวไปสู่การเมืองใหม่กับเสรีภาพค่ะ ขอบคุณที่ชมรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับกาบันบ้านเกาหลีนะอันยอง